ชามะนาวค่ะวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะมีเป็นผงชาไทยนะคะแล้วก็มีน้ำตาลค่ะแล้วก็มีมะนาวนะคะ มะนาววันนี้ในสูตรนี้นะคะเราจะใช้เป็นมะนาวสดๆเลยค่ะก็เราจะมาเริ่มที่เตรียมชานะคะเราจะใช้ผงชาไทย15 กรัมนะคะซึ่งเราจะเอาไปชงในเครื่องเอสเปรสโซ่นะก็ตวงชานะคะให้ได้15 กรัมค่ะจากนั้นก็เราจะเทมนะคะชาค่ะนี่นะคะเราก็จะกดแทมนิดนึงค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมน้ำตาลนะคะเราจะใส่น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะนะคะในคลิปเราชิมแล้วเรารู้สึกว่าใส่3 ช้อนโต๊ะดีกว่าเพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวของมะนาวด้วยนะคะคือใส่2 ช้อนโต๊ะมันก็ได้แหละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยหวานมากนะคือยังไม่ค่อยสุกแนะนำให้ใส่3ไปเลยจากนั้นนะคะก็จะมากดชงชาค่ะกดครั้งแรกนะคะ3 วิให้น้ำร้อนเนี่ยมันพรมทั่วชานะคะจากนั้นก็กดไปเรื่อยๆจนได้น้ำชาปริมาณ200 ml นะคะเราก็จะกดให้ได้น้ำชา200 ml อาจจะกด 2-3 ครั้งก็ได้นะคะกดแล้วก็หยุดกดแล้วก็หยุดเมื่อเราได้น้ำชาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คนให้น้ำตาลแล้วก็ชาละลายค่ะจากนั้นเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการเตรียมมะนาวนะคะซึ่งมะนาวเราก็จะใช้เป็นมะนาวสดนะก็ผ่าครึ่งนะคะแล้วก็ผ่าเป็นแว่นๆเพื่อสำหรับใช้ตกแต่งด้วยนะคะเป็นแว่นๆเล็กๆแบบนี้เอาไว้ตกแต่งขอบแก้วด้วยค่ะเราก็จะไปคั้นน้ำมะนาวกันนะคะนี่มะนาวของเราในสูตรนะคะเราจะใช้น้ำมะนาว20 ml ค่ะกลิ่นหอมมากเลยนะคะมะนาวก็คือกลิ่นหอมมากคั้นไปก็คือเปรี้ยวปากไปค่ะเราก็จะได้น้ำมะนาวแล้วนะคะเราจะราดนะคะตัวชาลงไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะท็อปด้วยน้ำมะนาวด้านบนนะคะแก้วที่ใช้ในคลิปจะเป็นแก้วขนาด16 ออนซ์นะคะนี่ค่ะเราก็จะราดน้ำมะนาวลงไปด้านบนนะคะคือที่เราไม่ใส่มะนาวลงไปเลยเพราะว่าตัวชามันมีความร้อนอยู่นิดนึงเรากลัวว่ามันจะมีความขมนะคะเราก็เลยเทชาราดลงไปในน้ำแข็งก่อนแล้วก็ค่อยท็อปด้วยน้ำมะนาวนะคะก็ตกแต่งด้วยมะนาวที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะหั่นแว่นเล็กๆไว้ก็โปะๆไปแบบนี้ก็จะได้แล้วค่ะเมนูชามะนาวนะคะสำหรับสูตรนะสำลีจะแปะให้ท้ายคลิปนะคะ